พี่เป็นคนไร้กาจมากเมื่อกี้พี่บอกผมว่าอะไรนะครับพี่จะชวนผมไปถ่ายไหนนะ จะชวนไปถ่ายที่ Oh My God Mother OM OMGM GM ใช่ร้านที่เขาอยู่มาร์กป่ะที่เขามีสโลแกนประมาณว่าทำอาหารแบบแม่ใช่ไหม Let me spoil you like me your spoil you mother never do ใช่ไหม ใช่ครับ ผมจำสโลแกนนี้ได้เพราะว่าทำไมผมไปมาแล้วครับ เยอะมากผมแทบจะไปทุกอาทิตย์ถามว่าทำไมภรรยา ผมว่าพี่เข้าใจอย่างหนึ่งคือพี่ใช้วิธีการคือทำยังไงก็ได้ให้ภรรยาเราอะหรือแฟนเราเข้า แล้วพวกเราจะไม่มีช้อยแล้ว พี่เข้าใจผมไหม แล้วรู้สึกไปโดยแบบเต็มใจไหมหรือว่า มากครับมีความสุขเหลือเกิน โอเค จบสวย ผมคุ้นกับชื่อพี่ผมคุ้นกับพี่มาตลอดเลยอะจริงๆแล้วพี่ทำอะไรอย่างแรกกับธุรกิจพี่อะ ไอติมไอเบอรี่ตั้งแต่ลูกละ30 บาทอะคิดดูสิ อยู่นะตอนพี่ทำไอเบอรี่มันกี่ปีที่แล้วแล้วว่า 25 ปีเอง ไม่เองแล้วนะ เพราะว่าไอเบอรี่ที่ผมกินตอนสมัยเรียนเอางี้ดีกว่า 25 ปีมาแล้วนี่คือเข้าปีที่ 26 แล้ว ว้าว และยังอยู่ด้วยอย่าง ยังอยู่ ยังยืนยง ป้ายังอยู่ พี่สาว พี่สาว พี่ โอเค สาวคนสวย แล้วมันจะมีรสแปลกๆในไอเบอรี่เยอะตลอดเวลาตอนนั้นนะ ใช่ก็คือ represent พวกไทยฟรุตน่ะเอามาทำพวกซอเบต์ผลไม้มากมาย ในยุคนั้นผมจำได้ว่ามันไม่ค่อยมีใครเอาไทยฟุตมาทำนะ เรียกว่าเจ้าแรกเลยดีกว่า ก็คือเปิดตลาดเรื่องผลไม้ไทยๆเอามาทำพวกไอติม เพราะต้นหลักมันต้องมีคนเอาผลไม้ของฝรั่ง ใช่ใช่ ของอเมริกาออสเตรเลียญี่ปุ่นแต่ของพี่เป็นไทย ใช่ก็รู้สึกว่าเราอยู่ในเมืองที่เป็น tropical fruit แล้วมันมีความอร่อยของผลไม้ของเรา ซึ่งมันไม่สามารถหาที่อื่นได้อะ อืม ก็รู้สึกว่าน่าจะเอามาทำอะไรบางอย่างที่มันแบบเพิ่มมูลค่าอะไรเงี้ย ก็เลยเป็นไอเบอรี่แล้วหลังจากนั้นทำอะไรต่อครับ จากไอเบอรี่มาแล้วก็มาเปิดร้านกับข้าวกับปลา สู่ธุรกิจอาหารแบบงงๆแบบว่าเอ๊ะฉันจะทำรอดไหมหาตัวตนของตัวเองของแบรนด์เนี้ยอยู่หลายปีมาก ไม่รู้ว่าเอ๊ะจะไปทางไหนดีซ้ายขวา หาทำยังไงให้เราแบบยูนิคและแตกต่าง ถึงตอนเนี้ยก็คือเป็นตัวตนของตัวเองแบบ 100% ก็คือว่าเราเลือกไปเลยว่าเราจะเป็นอาหารไทยแบบมีความออเทนติกรสชาตินู่นนี่การพรีเซนต์ทุกอย่าง อันนึงที่ผมว่ามันเห็นตัวตนชัดคือตอนที่ผมเห็นผักเครื่องเคียงมันเริ่มเปลี่ยนไป ใช่ถูก ผักเครื่องเคียงมันเปลี่ยนไปแบบที่แบบนี่แหละ ผักนี้แหละฉันจะมาร้านนี้แหละเพราะผักมันแบบ ใช่เพราะว่าอยากทำให้มันมีเสน่ห์ขึ้น อยากทำไงให้อาหารไทยในกับข้าวกับปลามันดูแตกต่างจากร้านอาหารอื่นๆเสาะหาพวกแบบผักพื้นบ้าน ผักอะไรอย่างเงี้ยหน้าตาแปลกๆสวยๆจัดแล้วเหมือนจัดดอกไม้อะ ก็รู้สึกว่าเราก็เอาพวกศิลปะเข้ามาจัดจานนำพวกความเป็นโลคอลของคนไทยเสน่ห์อย่างนั้นอะเอามาอยู่ในจานอาหาร ก็รู้สึกว่าทำให้แบรนด์มันดูถึงขึ้นรสชาติที่มันจัดจ้านเสาะหาวัตถุดิบดีๆมาใช้อะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้พี่รู้สึกว่าตัวตนมันชัดขึ้น แล้วมันอร่อยด้วย แบร นะ นด์นี้ใช่ มันอร่อยด้วยนะ มันอร่อยแล้วมันเข้ากับอาหาร มันไม่ได้แค่สวยอย่างเดียว หรือแปลกแต่มันอร่อยมันเข้ากับอาหารจริงๆตอนนี้กับข้าวกับปลากี่สาขาแล้วครับ 24แล้วมั้ง โอ้ ใช่ ไอเบอรี่เท่าไหร่อ่ะ ไอเบอร์รี่ก็เท่ากับข้าวกับปลาเพราะว่าอยู่ในร้านของข้าวกับปลา โอเค ตอนนี้ ลิงก์กันถือว่า ใช่ ลิงก์กัน แล้วต่อมาทำอะไรต่อครับ แล้วก็มาทำร้านรสนิยม อืม หลังจากไอเบอรี่ประมาณปีหนึ่งพี่ก็เปิดรสนิยมสาขาหนึ่งรวบรวมอาหารสตรีทฟู้ดอาหารจานเดียวอยู่ในร้านรสนิยม พี่จัดการครัวยังไง พี่รู้ไหมว่าเวลาผมไปที่รสนิยมอ่ะผมเปิดเมนูผมทึ่งนะ เช่นวันนี้ผมกำลังขับรถอยู่ ผมจะพยายามเล่าสิ่งที่พี่พยายามล้อมผมนะฮะผมขับรถอยู่ฉันอยากกินคั่วไก่แต่ฉันอยู่ทองหล่อฉันหาคั่วไก่อร่อยไม่ได้รสนิยมแล้วกันเพย์เซฟอร่อยแน่นอน แล้วเมนูมันเยอะอ่ะเข้าไปน้องผมที่ไปด้วยน้องผู้ช่วยเข้าไปก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำมีมันเหมือนกับเมนูมันเยอะมาก มัน เลย มั อ่ะ นตอบโจทย์คนกลุ่มคนทำงาน ที่ไม่อยากใช้เวลากินอาหารกับข้าวเยอะๆฉันกินของฉันคนเดียวจานเดียวฉันก็จบแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือรสนิยมก็จะเป็นการตอบโจทย์อันนั้น มีอาหารทานเล่นที่แบบเรานึกถึงสมัยเราวัยเด็ก เช่น ลูกชิ้นปลาระเบิดกุ้ยช่ายทอดหน้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามจะไปคอลเลกเมนูในความทรงจำของพี่เอามาใส่เข้าไปในเวลา อย่างเวลาพี่อยากทำร้านเนี่ยจุดที่ทำให้พี่ตัดสินใจว่าพี่จะทำร้านเนี่ยอย่างทองสมิธมันมาจากอะไร มันมาจากข้อมูลที่พี่คิดว่าดีพอแล้ว ฉันว่าฉันขายได้หรือจริงๆมันมาจากอะไรครับ คือพี่คิดว่าพี่เข้าใจลูกค้าของพี่ดีกว่าว่าฐานลูกค้าของพี่ที่อยู่ในห้างแถวนี้คนกรุงเทพแถวนี้คนเมืองแถวเนี้ยเขาชอบกินอะไร แล้วอะไรที่ยังขาดอยู่อะไรยังเป็นช่องว่างอยู่ แล้วรู้สึกว่าประเภทเนี้ยดึงมามันแข็งแรงพอที่จะมีคนสนับสนุนมันเยอะพี่ก็จะดึงสิ่งเนี้ยมาทำเป็น specialty shop เหมือนทองสมิธชี้ไปเนี่ย20 คนทุกคนก็ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือหมด ก็คือมันต้องเป็นประเภทที่คนนิยมว่างั้นดีกว่า แล้วถ้าเทียบกับการเข้าใจแล้วว่านี่อยากอันเนี้ยต้องเป็นแบบนี้กับความอยากทำอะสัดส่วนมันคือเท่าไหร่ครับ
มันต้องเริ่มมาจากความอยากทำก่อน คืออะไรถ้าพี่ไม่ชอบกิน พี่จะไม่มีวันทำพี่เพราะว่าพี่จะไม่มีวันเข้าใจมันแบบอันเนี้ยเวลาคอมเมนต์ลูกน้องหรือว่าทีมงานอะจะคอมเมนต์สิ่งที่ตัวเองต้องกินได้จริงๆอยากให้รสชาติมันเข้มข้นกว่านี้ลดอันนี้หน่อยเพิ่มอันนี้หน่อยคือเหมือนแบบเอารสนิยมตัวในการกินของตัวเองอะเป็นหลักส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ใช้เทสของเราใช้อินสติ้งของตัวเองแล้วมันอาจจะโชคดีตรงที่ว่าตัวเองอ่ะเป็นคนกินรสชาติที่เป็นแบบแมสอ่ะหมายถึงว่าคนส่วนมากที่กินรสชาติชอบเหมือนที่พี่กินคิดว่าอันนี้คิดว่านะอย่างนั้นก็มีภรรยาผมคนหนึ่งครับเพราะจากที่พี่เพิ่งเปิดร้านใหม่ก็ไปกินอีกแล้วแปลกมากผมไม่รู้ทำไมเขาต้องกินแล้วผมก็จะแบบทำไมเขาต้องกินแบบนั้นหรือเปล่าวะเดี๋ยวนี้เขาไม่รู้นะครับภรรยาผมไม่รู้หรอกว่าใครเจ้าของร้านใครทำอะไรเขาไม่รู้หรอกภรรยาผมคือไม่รู้แต่เขาอยากกินร้านนี้มันต้องมีอะไรบางอย่างแหละที่พี่เข้าใจคนผู้บริโภคพี่ว่ามันคือการทำร้านอาหารสิ่งสำคัญก็คือการวางสัดส่วนของเมนูที่ลงตัวรสชาติที่มันลงตัวประเภทที่มันลงตัวแล้วก็ทำยังไงให้คนสามารถกลับมากินมันได้ซ้ำๆผมว่าคนทำอาหารเขาจะเป็นคนที่มีใส่ใจรายละเอียดนะผมว่าพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ใส่ใจรายละเอียดร้านเยอะขนาดนี้พี่แบ่งร่างยังไงครับทุกคนรู้ว่าพี่ปามีมาตรฐานรสชาติแบบนี้มันก็จะมีการช่วยกันพยุงเรียกว่าช่วยกันพยุงรสชาติอาหารก็ต้องยอมรับว่าเราไม่ได้เป็นโรงงานอุตสาหกรรมที่แบบมันจะออกมาเท่ากันเป๊ะๆเราใช้คนมันเป็นงานคราฟต์ทำอาหารนะแต่เราก็มีการใช้ระบบเข้ามาช่วยจัดการในเรื่องของแบบทำยังไงให้รสชาติอาหารมันคงที่สุดมีการทำเรซิปีมีการชั่งตวงวัดอะไรที่สามารถที่จะช่วยเด็กหน้าบ้านในการทำให้เขาทำงานได้ง่ายขึ้นเราก็ทำทุกอย่างไม่น่าเชื่อเราจะมีคนทำธุรกิจอาหารที่มี FC ที่เขารอว่าพี่จะทำอะไรต่อแล้วเขาจะตามไปกินผมว่าน่าภูมิใจนะใช่ผมว่าน่าภูมิใจมากนะมีแต่คนรอว่าพี่จะเปิดร้านอะไรแล้วหรืออาจจะไม่ใช่ FC ก็ได้อาจจะไม่รู้ก็ได้อย่างภรรยาผมแต่ก็ตามไปกินอยู่ดีคือจริงๆก็รู้สึกภูมิใจที่แบบดีใจที่แบบเหมือนมีแบบลูกค้าที่ให้การสนับสนุนแนวความคิดของพี่อ่ะและที่เห็นว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าโอเคเป็นแฟนคลับกับข้าวกับปลามาก่อนมากินทองสมิธอร่อยฉันเชื่อเขาละสมมติฉันไปกินร้านนี้อันนี้ก็ดีมันเป็นเหมือนว่าการตอกย้ำในความไว้วางใจอ่ะในหลายๆแบรนด์มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าถ้าฉันเดินไปในห้างหนึ่งแล้วไปเจอร้านอาหารหลายร้านเขาก็จะเดินเข้ามาในอาหารในเครือของพี่โดยที่รู้สึกว่าฉันไว้ใจฉันเชื่อใจเธอฉันเชื่อมือเธอฉันเชื่อใจเครือนี้เพราะรู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญกับการรักษาคุณภาพอาหารอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งนี้มากกว่าที่ว่าถามว่างานหลักของพี่ปาคืออะไรคะคืออันนี้คือเป็นแบบหนูทดลองทำอาหารอะไรออกมาทุกคนก็ต้องมาส่งให้พี่ชิมก่อนแล้วพี่จะไปลดความอ้วนได้ไงนี่พยายามวิ่งทุกวันเลยนะยังไม่พอจริงแบบพี่ต้องเป็นคนที่เจอเพื่อนส่งของมันบ้าต้องมีคนแบบลองชิมหน่อยหรือว่าไม่ชิมหน่อยคอมเมนต์หน่อยอย่างเงี้ยมีเยอะต้องการอินเฮ้าส์R&Dผมยินดีนะครับจริงหรือเปล่าเดี๋ยววันหลังมีเทสโปรดักต์ก็จะชวนมากินบ้างเอาให้ว่างเถอะถ้าเป็นเรื่องของกินส่วนมากจะค่อนข้างว่างจะเคลียร์คิวได้ถ้าเป็นเคลียร์ไปทำอย่างอื่นอาจจะไม่อยากทำถ้าไปเคลียร์ไปกินอันนี้เริ่มอยากว่างขึ้นมาถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยเกินไปแล้วก็จ้างได้นะครับได้ส่งใช่ครับตัวแทนเดี๋ยวผมจัดการให้ครับรับรองว่าไม่ธรรมดา41 ปีที่ฝึกฝนมาน่าจะพอช่วยพี่ได้บ้าง